สวัสดีครับมาถึง EP นี้เรามาวาดลูกบอลขนฟูกันนะครับผมลูกบอลขนฟูก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มจากสร้างไปที่กล่องเครื่องมือ Star Tool นะครับ คลิกที่ Artboard เลือกสร้างแฉกของดาวของเราสักประมาณ50แฉกนะครับกดโอเคปรับขนาดให้เป็นสักประมาณ400พิกเซลนะครับคราวนี้ก็สโตกนี้เราจะไม่ใช้นะครับก็เอาสโตกออกไปสีด้านในนี้เราจะใช้เป็นแบบเกรเดียนนะครับผมเป็นเกรเดียนแบบไลเรเดียลนะครับให้สลับให้สีขาวออกมาอยู่ด้านนอกนะครับผมคราวนี้ด้านในเนี่ยเราก็สามารถเลือกสีได้ไปที่ Gradient Slider แต่เพิ่งคลิกนะครับเลือกสีประมาณสีชมพูเพิ่ม Gradient Slider โดยการกดปุ่ม Alternate ค้างไว้พร้อมกับเลื่อนGradient Slider ไปทางขวามือนะครับลองเปลี่ยนสีอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นไปที่เครื่องมือลูกศรสีขาวนี้นะครับ Direct Selection Tool นี้นะครับไปที่มุมของดาวของเรานะครับแล้วก็ทำให้มุมมันมนนะครับผมสักประมาณนี้นะครับผมทำการ copy ดาวของเรานี้นะครับไปที่ edit ไปที่ copy นะครับแล้วไปที่ edit ไปที่ path in font เพื่อให้ดาวใหม่ของเราซ้อนทับกับดาวดวงเดิมได้เลยครับจากนั้นปรับขนาดดาวดวงใหม่ของเราสักประมาณ15พิกเซลนะครับดาวดวงใหม่ของเราก็จะลูกเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับทำการเลือกทั้ง2ดาวนะครับไปที่ Object แล้วมาที่ Brain นะครับ Make ไปที่ Object อีกครั้งหนึ่งมาที่ Brain แล้วก็ Brain Option นะครับเลือกสักประมาณ30นะครับหรือถ้าอยากให้ขนฟูเยอะๆเนี่ยก็จะใส่ตัวเลขเยอะๆก็ได้ครับมันก็จะทำให้ยิ่งขนฟูเยอะๆครับพรีวิวดูสักครั้งหนึ่งตอนนี้หน้าตายังไม่ฟูนะครับแต่ก็หน้าตาประมาณจากนั้นไปที่แถบเมนูเอฟเฟกต์นะครับ Distort and Transformแล้วไปที่ Punker and Boat นะครับเลือกสักประมาณ-23นะครับผมพรีวิวดูสักครั้งหนึ่งกดปุ่มโอเคแล้วไปที่ Effect อีกครั้งหนึ่งนะครับ Distort and Transform แล้ว Larp นะครับ Larpen นะครับดีเทลนี้เลือกเป็น0นะครับไซส์นี้เลือกสักประมาณ15นะครับแล้วพอยต์นี้จะเป็นสมูทนะครับลองดูครับตอนนี้ก็คอนฟูแล้วนะครับกดปุ่มโอเคเราก็ได้ลูกบอลขนฟูของเรามาแล้วนะครับถ้าเกิดอยากให้ขนฟูเยอะๆชุดตอนใช้ Blend Option เนี่ยก็ใส่ค่าเยอะๆนะครับลองปรับสีดูสักหน่อยหนึ่งนะครับให้มันสีเข้มขึ้นเท่านี้เราก็ได้ลูกบอลขนฟูเราแล้วนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาวาดรูปอะไรนั้น
ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ